สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังค่ะวันนี้ค่ะปศุสัตว์พัฒนาดิฉันพิจารณาสามนจิตติจากกรมปศุสัตว์ค่ะเราก็มาพบกันเป็นประจำทุกวันพุธ 6 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกา 25 นาทีค่ะทางสถานีวิทยุเพื่อการเกษตร AM 1386ค่ะวิทยุเพื่อการศึกษาจังหวัดขอนแก่น AM 621วันพุธ 6 นาฬิกา 30 นาทีถึง 7 นาฬิกาค่ะนะเราพบกันเป็นประจำตามนี้แต่ถ้าท่านใดไม่สะดวกที่จะรับฟังกันช่วงนี้ค่ะเราฟังย้อนหลังได้ทาง YouTube ค่ะของ YouTube/ รายการวิทยุปศุสัตว์พัฒนานะคะก็น้องๆจากของกลุ่มเผยแพร่ค่ะก็ได้ช่วยนำขึ้น YouTube ให้เพราะว่าบางทีบางท่านไม่สะดวกที่จะรับฟังช่วงเวลาดังกล่าวค่ะก็มีและพอเมื่อขึ้น YouTube แล้วก็จะมีใน Facebook ของรายการปศุสัตว์พัฒนาด้วยนะคะดิฉันก็พยายามนำไปหลายๆทางเผื่อว่าท่านผู้ฟังจะได้สะดวกทางไหนก็รับฟังทางนั้นค่ะแล้วก็ข้อมูลต่างๆที่นำเสนอไปในรายการถ้าคิดว่ามีประโยชน์หรือท่านใดถามมาดิฉันจะนำขึ้นไว้ใน Facebook ของรายการปศุสัตว์พัฒนาก็คือเข้าไปใน Facebook นะคะแล้วก็พิมพ์คำว่ารายการปศุสัตว์พัฒนาค่ะนะรายการแล้วก็เป็นวรรคนิดนึงค่ะแล้วปศุสัตว์พัฒนารับรองว่ามีข้อมูลที่จะทยอยนำขึ้นไปให้ผู้ฟังได้ติดตามกันช่วงนี้นะคะเพราะว่าหลายๆท่านสะดวกที่จะเล่นโทรศัพท์เป็นสมาร์ทโฟนนะคะเป็นสมาร์ทฟาร์มเมอร์กันแล้ว 4.0 ตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้อยากให้ได้กล่าวไว้ในรายการเสมอๆนะคะก็พยายามที่จะปรับให้ก็แล้วแต่ว่าจะสะดวกทางไหนก็รับฟังกันไปช่วงนี้อากาศยังร้อนๆฝนกันอยู่นะมันช่วงหน้าฝนก็จะตกแบบนี้ค่ะนะก็ดูแลรักษาสุขภาพกันดีๆค่ะแล้วก็เตือนนิดนึงดูข่าวเข้าใจว่าหลายๆท่านก็เป็นห่วงเนาะดูข่าวก็อย่าเครียดมากค่ะอย่าเครียดมากนะเอาเป็นว่าเราดูแลรักษาสุขภาพเราให้ดีค่ะแล้วก็จะได้มีเรี่ยวแรงที่จะประกอบกิจการงานกันทุกสาขาอาชีพกันไปค่ะไม่ว่าใครมีหน้าที่ทำอะไรทำหน้าที่เราให้ดีที่สุดแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีไปเองค่ะนะความเชื่อมั่นและความศรัทธาจะทำให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีค่ะนะอย่างที่บอกว่าอากาศมันก็ช่วงหน้าฝนตกไปไหนก็อย่าลืมพกร่มค่ะนะแล้วส่วนสัตว์เลี้ยงของเราก็หาที่บังแดดบังฝนโรงเรือนมั่นคงให้เขาค่ะนะอาหารน้ำยาเวชภัณฑ์ต่างๆอาหารนี่สำคัญเมื่ออย่างที่บอกว่าเนาะสัปดาห์ก่อนนี้ที่ไปช่วยเกษตรกรปลูกสับปะรดที่มันล้นตลาดกันไปนะคะก็ไปทางกรมปศุสัตว์ก็คิดค้นหาสูตรอาหารสำหรับโคเนื้อโคนมต่างๆนะคะเห็นบอกว่าได้ผลดีทีเดียวค่ะนะเท่าที่จากข้อมูลที่วิจัยกันแล้วนะคะก็เอาผลสับปะรดมาหมักกับหญ้าแพงโกล่าแห้งนะคะประมาณ2 อาทิตย์หมักไว้ออกมาเป็นไซเลตสับปะรดนะดิฉันก็ไปเดินดูเขาอยู่แล้วก็เขาบอกว่าจะให้กินอย่างนั้นเลยก็ได้หรือจะเอาไปผสมในสูตร TMR ของผสมอาหารคนอาหารหยาบให้โคนมวันนั้นที่ไปวางน้ำเย็นได้ผลเห็นบอกว่าดีมากทีเดียวค่ะดิฉันก็ไม่รู้นะแต่จะบอกว่าพอเปิดไซเลตสับปะรดมาหอมมากคือยังไงอะสับปะรดเนี่ยมันหมักมันย่อยอะไรพวกนี้อยู่แล้วเนาะแล้วมันก็หอมอยู่แล้วโดยปกติค่ะว่าถือว่าได้ผลดีกันทีเดียวนะอาหารอะไรไปแล้วค่ะทีนี้โรคก็ดูแลเขาใกล้ชิดนิดนึง
เผื่อว่าเขามีอาการต่างๆเหมือนอย่างพื้นที่เขต 2นะเขาเป็นพื้นที่ปลอดโรคใช่ไหมโครงการโคบาลบุรพาเขาก็จะไม่ให้เวลาจะเข้าก็เข้าเขตเอานำสัตว์เข้าเขตก็ดูแลเข้มงวดนิดนึงโรคปากท้องเปื่อยโรคอะไรต่างๆอย่างนี้ค่ะนะถ้าเราดูแลให้ปลอดโรคมันก็ดีหลายๆอย่างรวมทั้งสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยก็ไม่เจ็บป่วยใช่ไหมเราก็ไม่เสียค่ารักษาพยาบาลไม่อะไรต่างๆน้ำหนักก็ไม่ลดนมก็ไม่ลดเนื้อก็ยังอะไรดีอยู่อะไรอย่างนี้ค่ะทุกอย่างก็จะดีลงตัวเสมอเลยนะแต่ถ้ามีปัญหาพบว่ามีสัตว์ป่วยตายผิดปกตินะคะก็แจ้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์อาสาปศุสัตว์ได้ค่ะนะในพื้นที่เลยนะคะเพราะว่าเขาใกล้ๆนะก็จะเข้าไปช่วยดูแลได้ง่ายๆตอนนี้อาสาปศุสัตว์อาสาผสมเทียมปศุสัตว์นะอบรมเสร็จไปบางรุ่นแล้วก็ยังอบรมต่ออีกหลายๆรุ่นในโครงการฐานนิยมยั่งยืนนั่นเองนะก็ตอนนี้เริ่มลงพื้นที่ปฏิบัติงานแล้วถ้าผลความก้าวหน้าออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวดิฉันจะไปตามมาให้เลยมาเล่าให้ฟังค่ะนะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งอยากชวนเที่ยวแต่ตอนนี้เตรียมตัวก่อนนะเตรียมแพะของท่านไว้ให้ดีค่ะกรมปศุสัตว์จัดงานแพะแห่งชาติครั้งที่15นะระหว่างวันที่3 ถึง 5 สิงหาคมที่ศูนย์เรียนรู้ด้านปศุสัตว์ค่ะหรือด่านกักกันสัตว์เพชรบุรีนั่นเองค่ะอยู่แถวก่อนที่จะเลี้ยวแยกชะอำนะเห็นชัดค่ะนะก็ไปกันนะคะก็จะมีกิจกรรมหลากหลายเลยมีการประกวดแพะชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้วยค่ะแล้วก็มีนิทรรศการแพะมีชีวิตมีอาหารที่ปรุงจากเนื้อแพะมีการสาธิตการปรุงอาหารด้วยมีการผลิตภัณฑ์จากแพะต่างๆของเครือข่ายเกษตรกรที่เลี้ยงแพะเนี่ยไปจำหน่ายเป็นอาหารเครื่องสำอางอย่างนี้ค่ะโลชั่นอะไรต่างๆพวกนี้ที่ทำมาจากผลิตภัณฑ์จากแพะสบู่ใช้ดีทีเดียวค่ะนะใครสนใจไปเลยค่ะก็ตอนนี้รีบมาบอกทยอยบอกเรื่อยๆเพราะว่าจะได้เผื่อท่านใดเตรียมแพะเพื่อเข้าประกวดต้องใช้เวลาหรือจะประกอบอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะก็ต้องลองฝึกฝนฝีมือกันก็มาบอกกันเนิ่นๆนะคะแล้วก็จะได้เตรียมตัวไปกันทีนี้ยังมีเรื่องอีกหลายๆเรื่องเลยที่เตรียมมาเอาเป็นว่าเราพักสักครู่นึงแล้วเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันในหลายๆเรื่องเนาะไม่บ่อยกว่าเพราะว่าเดี๋ยวพูดไม่หมดเอาเป็นว่าสักครู่เดียวเรากลับมาพบกันค่ะเอาละค่ะเราพักกันไปแล้วเรากลับมาคุยกันเลยค่ะเรื่องแรกที่อยากจะคุยในช่วงนี้ก็คือโครงการโคบาลบูรพาค่ะท่านคงเคยได้ยินกันบ่อยๆโครงการโคบาลบูรพาโคบาลตะวันออกเพราะว่าเราเริ่มโครงการโคบาลบูรพาเนี่ยที่จังหวัดสระแก้วค่ะถามว่าทำไมถึงดำเนินการที่พื้นที่จังหวัดสระแก้วเนี่ยประสบปัญหาภัยแล้งทุกปีเลยนะและพื้นที่ก็อยู่นอกเขตชลประทานด้วยนะมีทำเลที่ตั้งอะไรต่างๆเนี่ยเหมาะสมกับการเลี้ยงสัตว์นะเราก็เลยแบบว่าไปดูนะคะก็ไปดูแล้วก็มีการสร้างอาชีพต่างๆให้กับเกษตรกรปรับเปลี่ยนการปลูกพืชในพื้นที่ที่เหมาะสมทีนี้พอเราไปดูแล้วเนี่ยมันในจังหวัดสระแก้วเนี่ยมี3อำเภอที่แล้งซ้ำซากตลอดเลยมีอรัญญประเทศโคกสูงแล้วก็วัฒนานครค่ะเพื่อที่จะพัฒนาให้จังหวัดสระแก้วเป็นเมืองแห่งปศุสัตว์โคบ้านบูรพานะทีนี้เราก็ทำเลที่ตั้งต่างๆเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดนด้วยนะคะก็หลายๆท่านคงเคยผ่านไปแล้วก็ไปจริงๆจะบอกว่าผ่านไม่ได้เนอะเป็นเมืองที่อยู่ติดชายแดนเลยคงตั้งใจไปหรือจะผ่านไปแล้วก็ไปแวะเที่ยว
ตลาดโรงเกลือไงอันนี้แอบคุยนะคะ ก็มีของต้องตาดีได้ตาร้ายเสียใช่ไหมซื้อกันดีๆค่ะก็อันนี้นอกเรื่องเนาะก็คือตรงนั้นที่เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดนค่ะก็มีการสามารถเพิ่มผลผลิตและให้เพียงพออะไรต่างๆเนี่ยนะนักท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยผ่านไปนะคะแล้วก็เราก็พยายามที่จะลดการนำเข้าเนื้อสัตว์แล้วก็เคลื่อนย้ายสัตว์เข้าเขตปลอดโรคทางภาคตะวันออกเราถือว่าเป็นเขตปลอดโรคป่าเช้าเปื่อยนะคะแล้วก็เป็นการสร้างโอกาสในการผลิตโคเนื้อส่งออกตลาด AEC ในอนาคตด้วยอันนี้ที่เป็นเกิดโครงการโคบานบุรพาขึ้นมาค่ะแล้วก็กิจกรรมของโครงการนี้ค่ะก็จะมีการส่งเสริมเลี้ยงแม่โคผลิตลูกโคเนื้อนะโคเนื้อส่งเสริมให้เกษตรกรปรับเปลี่ยนอาชีพมาเลี้ยงโคเนื้อเพื่อสร้างอาชีพยั่งยืนเลยมีการอุดหนุนโคเนื้อต่างๆอะไรอย่างนี้พันโคแม่โคค่ะนะอันนี้ทีแรกเลยนะแล้วก็มีการส่งเสริมมีแพะด้วยเพราะว่าโคเนี่ยมันเลี้ยงนานแพะเนี่ยมันดีนิดนึงตรงที่มันเร็วกว่าแล้วก็มันเขาแพะเนี่ยเขาเป็นสัตว์ที่ทนต่อสภาพแห้งแล้งแล้วก็อากาศร้อนได้ดีเลี้ยงง่ายมีความสมบูรณ์พันธุ์สูงเจริญเติบโตได้เร็วให้ผลผลิตเร็วค่ะนะก็มีการสนับสนุนเพิ่มไปตรงนั้นนะคะแล้วก็มีการส่งเสริมการปลูกพืชอาหารสัตว์นะคะปลูกเวลาเราเลี้ยงสัตว์เนี่ยถ้าเราปลูกพืชอาหารสัตว์แล้วเราก็ไปใช้พื้นที่ปลูกพืชอาหารสัตว์เนี่ยทดแทนพืชชนิดอื่นได้ด้วยนะอย่างบางทีผลผลิตมันต่ำเนี่ยถ้าเราปลูกพืชอาหารสัตว์บางทีมันได้ผลผลิตกว่ามันทนกว่าอย่างนี้ค่ะทนกับสภาพต่างๆอะไรเงี้ยแล้วปลูกแล้วก็เอามาเลี้ยงปศุสัตว์นะคะแล้วก็จำหน่ายให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงในพื้นที่นะคะแล้วก็ร่วมการบูรณาการกันหลายๆพื้นที่หลายๆส่วนนะคะก็จะมีแบบส่งเสริมให้เกษตรกรรวมกลุ่มกันนะทำส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ด้วยปรับเปลี่ยนพื้นที่มาปลูกก็จะปลูกอะไรบ้างเดี๋ยวก่อนนะวันนั้นดิฉันได้ลงพื้นที่ไปกระถิ่นงามมากแพะชอบเลยค่ะฉันไปเด็ดฝักมาไม่ทันกันเลยทีเดียวนะก็สนับสนุนให้ปรับเปลี่ยนมาปลูกหญ้าแพงโกล่ากระถิ่นข้าวโพดมันสำปะหลังอย่างนี้ค่ะนะปลูกไปแล้วก็ส่งเสริมไปก็หลายๆอย่างมีการจัดตั้งสหกรณ์นะส่งเสริมอะไรหลายๆอย่างแล้วก็เข้าไปดูแล้วก็ไปช่วยเขาส่งเสริมสหกรณ์จัดตั้งสหกรณ์เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานนะในแปลงใหญ่แล้วก็ส่งมอบพันธุ์โคอะไรต่างๆไปแล้วแต่ยังไม่ครบนะก็ท่านเกษตรกรท่านใดที่ยังไม่ได้จะเย็นรอนิดนึงค่ะดูพื้นที่ไปเตรียมความพร้อมไปปลูกหญ้าไปก่อนอะไรอย่างนี้ทำโรงเรือนไปก่อนต่างๆอย่างนี้ค่ะโรงเรือนก็ต้องมีบ่อน้ำมีบาดาลมีอะไรน้ำที่พร้อมนะค่ะแล้วสหกรณ์ที่เราจัดตั้งเนี่ยมีหลายสหกรณ์ด้วยนะอย่างเช่นนะคะสหกรณ์โคบานบุรพาอรัญญประเทศเราจะมีคำว่าโคบานขึ้นมาเพื่อจะได้รู้สหกรณ์โคบานบุรพาวัฒนานครสหกรณ์โคบานบุรพาโคกสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะจัดตั้งขึ้นหลายสหกรณ์แล้วนี่ยกตัวอย่างให้ฟังนะแล้วก็กรมมีการเตรียมตลาดไว้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นสหกรณ์เครือข่ายโคเนื้ออะไรอย่างนี้นะหรือกลุ่มบริษัทพรีเมียมบีฟอะไรอย่างนี้ค่ะสยามบีฟอะไรเงี้ยนะเพราะว่าเราก็จะได้แบบเลี้ยงแล้วจะได้ส่งตลาดได้อย่างแบบมีที่ส่งนะที่ตอนนี้ยุคนี้เขาเรียกว่าตลาดนำใช่ไหมตลาดนำการเกษตรคือเราดูว่าตลาดต้องการอะไรแล้วก็ปลูกไอ้นั่นเลี้ยงไอ้นี่ตามตลาดนะคะเรื่องต่อไปนะอันนี้เข้มข้นหน่อยเดือดนิดนึงค่ะเมื่อปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะท่านสัตวแพทย์เสรวิทย์ ธานีโตรักษาราชการแทนอธิบดีกรมปศุสัตว์สั่งให้นายสัตวแพทย์จิรศักดิ์พิพัฒนพงศ์โสพลรองอธิบดีของกรมนั่นเองพร้อมด้วยนะท่านนำทีมรองอธิบดีจิรศักดิ์นะนำทีมชุดเฉพาะกิจปราบปรามการใช้สารเล่งเนื้อแดงและโรงฆ่าสัตว์เถื่อนกรมปศุสัตว์ค่ะลงพื้นที่แต่ชุดเนี้ย
ท่านสงสัยไหมว่าทีมเฉพาะกิจมาจากไหนเป็นใครบ้างนะทีมนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่จากด่านกักกันสัตว์ราชบุรีปศุสัตว์อำเภอโพธารามค่ะเพราะว่าเที่ยวนี้ลงพื้นที่จังหวัดราชบุรีนะคือแต่ละจุดที่เราลงนะคะก็จะต้องใช้เจ้าหน้าที่ในพื้นที่ด้วยเพื่อดูพื้นที่ด้วยแล้วก็ส่วนที่กำลังนะต้องใช้คำว่าส่วนที่กำลังช่วยกันค่ะลงพื้นที่ไปแล้วก็ขยายผลตรวจสอบผู้ประกอบการโรงฆ่าสัตว์ที่ผิดกฎหมายเอาเป็นว่าเราลงพื้นที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีเนาะเล่าให้ฟังแค่ประมาณคร่าวๆค่ะแต่ทำไมเราอยู่ดีๆเราไม่ได้ลงได้นะการจะลงพื้นที่ไปจับใครหรือไปสุ่มตรวจเนี่ยต้องมีข้อร้องเรียนมาจากผู้ที่มีร้องเรียนนะเพราะฉะนั้นเราลงพื้นที่ตามข้อร้องเรียนค่ะนะหลังจากเข้าตรวจสอบแล้วนะพอมีคำว่าผู้ร้องเรียนเสร็จเราลงเข้าตรวจสอบเลยสุ่มตรวจปุ๊บเราเที่ยวนี้เลยเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมาพบผู้กระทำผิดนะแล้วก็ได้ของกลางเป็นซากสุกรนะเป็นเยอะกว่า800กว่ากิโลเลยเยอะเลยแล้วก็มีอุปกรณ์การเชือดต่างๆอีกนะรวมมูลค่าหลายหมื่นหลายแสนบาทอยู่ทีเดียวนะเป็นแสนบาทเลยการปฏิบัติการครั้งนี้เป็นไปตามมาตรการปราบปรามการใช้สารเล่งเนื้อแดงและโรงฆ่าสัตว์เถื่อนนะคะซึ่งสอดคล้องกับแผนยุทธการสินค้าเกษตรปลอดภัยของกระทรวงเกษตรของเราค่ะนะเราก็ต้องพยายามที่จะระดมกำลังลงกวาดล้างต่างๆให้หมดไปเพื่อผลประโยชน์ของผู้บริโภคจะได้ต่อไปเราก็จะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะตรวจสอบเสร็จแล้วพอเราจับได้นะการกระทำผิดอันนี้ตามพระราชบัญญัติควบคุมการฆ่าสัตว์เพื่อการจำหน่ายเนื้อสัตว์นะคะว่าด้วยการประกอบกิจการฆ่าสัตว์โดยไม่ได้รับอนุญาตตามมาตรา15ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน200,000 บาทค่ะนะหรือทั้งจำทั้งปรับกรมปศุสัตว์จะดำเนินการอย่างต่อเนื่องเลยเพื่อความปลอดภัยต่อผู้บริโภคค่ะเนื่องจากสัตว์ที่จะนำมาฆ่าสัตว์นั้นนำมาฆ่านั้นไม่ทราบว่ามาจากไหนอะไรยังไงเราต้องให้ปลอดภัยเสมอเราก็ต้องดูแลท่านใดที่มีเบาะแสแจ้งมาเลยค่ะที่กรมปศุสัตว์แจ้งได้ทุกทางตามท่านสะดวกไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน DLD 4.0 หรือโทรศัพท์เข้ามาตามส่วนงานโทรเข้าปศุสัตว์จังหวัดก็ได้ค่ะเอาล่ะเราได้แค่นี้เวลาใกล้หมดแล้วค่ะท่านผู้ฟังคะสัปดาห์หน้าเราเจอกันใหม่วันเวลาและสถานีเดียวกันนี้ค่ะหากว่ามีปัญหาใดปศุสัตว์จังหวัดปศุสัตว์เขตปศุสัตว์อำเภออาสาปศุสัตว์ช่วยท่านได้นะคะติดต่อไปเลยค่ะแต่ถ้าอยากพูดคุยขอข้อมูลติชมรายการก็เขียนจดหมายมาค่ะจากหน้าซองถึงดิฉันพิจารณาสามนจิตติกลุ่มเผยแพร่และประชาสัมพันธ์กรมปศุสัตว์ถนนพญาไทกรุงเทพ10400ค่ะโทรศัพท์026534494ถ้าจะฝากข้อความเข้าไปใน Facebook ก็ได้ค่ะ/นะคะ Facebook รายการปศุสัตว์พัฒนาแต่ถ้าจะใน YouTube ฟังได้อย่างเดียวค่ะแล้วก็ไลค์มาให้ด้วยนะคะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งล่วงหน้าค่ะยังไงรักษาสุขภาพให้ดีแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราเจอกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ